PPT Channel ครับวันนี้อยู่กับเมาส์ใหม่จาก VXE ครับ V3 Pro นะครับเห็นจากหน้ากล่องรู้เลยว่ามันเป็นเมาส์รูปทรงไข่ครับซึ่งเป็นรูปทรงที่แปลกครับแต่ก็มีผู้ติดตามหลายคนในช่องผมครับตามหารูปทรงแบบนี้อยู่นะครับตอนนี้ครับVXE เอามาทำใหม่นะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่า Logitech ที่เป็นต้นฉบับมากๆเลยคลิปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันน่าใช้หรือเปล่าแค่ไหนนะครับไปดูกันคือเจ้า V3 เนี่ยเขาจะเป็นเมาส์บัดเจ็ตมากๆนะครับราคาอยู่ที่พันต้นๆเองเพราะฉะนั้นสเปคภายในเราอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับเพราะว่าสเปคค่อนข้างที่จะไม่ได้เหมาะกับการเอาไปจริงจังเกมมิ่งเท่าไหร่แต่ก็ยังใช้งานประจำวันเล่นเกมขำๆได้อยู่นะครับซึ่งเขาจะมีอยู่2รุ่นครับคือ V3 ธรรมดากับ V3 Pro นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆตัด V3 ธรรมดาไปเลยเพราะว่าสเปคค่อนข้างที่จะห่วยมากในความเห็นของผมนะครับซึ่ง V3 Pro เนี่ยสเปคก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเซนเซอร์เป็น 3395 SE ซึ่งก็ยังไม่ได้สุดเท่าไหร่ของในกล่องก็เบสิกเลยครับคือมีตัวเมาส์1ตัวนะครับมีใส่เคเบิลแล้วก็มีตัวรับครับซึ่งเขาให้มาแค่ตัวรับเล็กๆนาโนแบบนี้นะครับไม่ได้มีดองเกิลต่อขยายสัญญามานะครับผมก็แนะนำให้หาจากเมาส์อื่นมาใส่ครับซึ่งเวอร์ชันโปรครับมี3สีครับขาวดำแล้วก็สีม่วงแบบนี้นะครับนี่คือเมาส์ทรงไข่ครับฝรั่งเขาจะเรียกว่า egg shape นะครับมันจะมีจุดเด่นคือเหมือนไข่อะเนาะแล้วก็ฐานข้างล่างเล็กมากครับชื่นชม VXE อย่างหนึ่งครับเขาได้น้ำหนักค่อนข้างเบานะตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 53.8 นะครับซึ่งก็ถือว่าเบานะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Logitech ตัวรุ่นพี่ของเขาอันนั้นหนักเกือบ100 กรัมเลยภาพนี้จาก Euroshape ครับเปรียบเทียบกับ G304 Light Speed ครับอันเนี้ยน้ำหนักเกือบ100 กรัมนะครับแล้วก็เส้นเนี่ยแทบจะเป็นระนาบเดียวกันเลยผมพูดงี้ดีกว่ามันโคลน 99% ละกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็จะมีเมาส์จีนครับคือ M-Shot G3 นะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีรุ่นV2 Pro นะครับซึ่ง G3 เนี่ยเขาโคลนรูปทรงนี้มาก่อนนะครับก่อน VXE V3 Pro ตัวนี้นะแต่ VXE V3 ครับทำน้ำหนักได้เบากว่าเพราะว่าเขาใช้แบตก้อนเล็กกว่าครับพาร์ทสำคัญเลยผมคิดว่าเป็นเรื่องของรูปทรงครับเมาส์ตัวนี้เรียกว่าทรงไข่นะครับเหมาะสำหรับคนที่มือขนาดกลางเป็นขนาดเล็กนะครับยิ่งคนที่มือขนาดประมาณ 17-19 เซนน่าจะจับเมาส์ตัวนี้ได้กระชับมากๆนะครับคนมือใหญ่แบบผมสังเกตนะครับคุมเนี่ยแทบจะมิดตัวเมาส์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพูดตามตรงว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ตอนที่ผมเอาไปทดสอบอะผมก็จับแบบพวกคอกริปหรือฟิงเกอร์ทิปอะมันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบเล่นไม่ได้เลยมันยังเล่นได้อยู่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบส่วนท้ายของตัวเมาส์สัมผัสอุ้งมือผมคิดว่าตัวนี้ไม่ตอบโจทย์เลยเพราะว่าพื้นที่สัมผัสมันแค่นี้เองมันค่อนข้างเล็กนะครับเวลาทาบอุ้งมือไปมันเหมือนแบบมันเหมือนเราเอาอุ้งมือจิ้มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วยิ่งมันแหลมด้วยนะครับมีความเป็นทรงไข่ที่แหลมมันค่อนข้างที่จะไม่ได้กระชับอุ้งมือเลยแต่ถ้าเกิดเราจับแบบข้อกริปหรือว่าพวกฟิงเกอร์ทิปผมคิดว่าเอาอยู่ใช้งานได้ดีเลยนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามหลายคนในช่องผมครับที่ตามหาเมาส์รูปทรงนี้อยู่ก็ตอนนี้ครับ VXE ทำออกมาแล้วนะฐานด้านล่างตรงเนี้ยสังเกตนะครับมันจะเล็กมากเลยนะก็ถ้าเราพูดถึงเรื่องของทฤษฎีนะครับมันก็เป็นเมาส์ที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่แล้วก็มีบางครั้งเหมือนกันนะครับที่ผมพยายามจะโยกตัวเมาส์นะครับมันก็แอบโครงเคลงนิดนึงเพราะว่าฐานตรงนี้มันแคบนั่นแหละมันจะมีความแคบกว่าเมาส์ที่ฐานกว้างปกติตัวอื่นนะครับพวกนั้นมันก็จะมีความมั่นคงใช่ไหมแต่เมาส์ตัวนี้ครับจุดเด่นเลยคือมันมีความคล่องแคล่วสูงมากนะครับมีความคีบได้ง่ายนะครับเพราะว่ามือของเรามันไม่ต้องกางมากนะครับแค่แบบเหมือนแบบคีบอะไรสักอย่างเล็กๆประมาณนี้เองเหมือนคีบก้อนหินสักก้อนรู้สึกว่ามันมีความกระชับมากนะครับแล้วก็ยกตัวเมาส์ได้ง่ายเวลาเราจะเปลี่ยนเป้าซ้ายขวายกกระแทกทำได้ง่ายมากนะครับคล่องแคล่วมากนะครับตัวนี้ครับเชื่อมต่อ3โหมดนะสามารถใช้บลูทูธได้ด้วยครับแล้วก็เซ็นเซอร์ครับตัวนี้เวอร์ชันโปรนะครับเขาใช้เป็น PixArt 3395 SE นะครับซึ่งก็พูดตรงๆว่ามันยังไม่ค่อยท็อปเท่าไหร่แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเจอปัญหาในการใช้งานไหมไม่นะครับจากการที่ได้ทดสอบราวๆประมาณ20 ชั่วโมงส่วนเวอร์ชัน V3 ธรรมดาเนี่ยเขาจะใช้เป็น Zero AI ผมไม่รู้จักเหมือนกันแต่เชื่อได้เลยว่ามันไม่ดีแน่นอนสวิตช์คลิกตัวนี้ครับใช้เป็น Huono Blue Shell Pink Dot แหละแล้วเขาเขียนว่า V2 นะครับเป็น Mechanical นะครับเสียงประมาณนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้มีจุดเด่นอะไรแต่ก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรครับตัวสวิตช์ก็มีความมั่นคงดีนะครับไม่ได้รู้สึกว่าคลิกไม่ดีเลยไม่ใช่ครับเพียงแต่ว่ามันธรรมดาไม่แข็งไม่นุ่มฟีลแบบธรรมดามากเลยอันนี้เป็น Mechanical นะครับแบตให้มาก็เล็กนะครับรุ่นโปร300มิลลิแอมป์นะครับใช้ได้ประมาณ65ชั่วโมงใน Polling Rate 1000 นะครับแล้วก็ Polling Rate สูงสุดใช้ได้แค่ 1000 นะครับ
VXE เนี่ยเขาเครือเดียวกับ ATK นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ ATK Hub ในการตั้งค่าผ่านเว็บได้นะครับตรงนี้ครับ Remap ปุ่มครับด้านบนเนี่ยเขาจะมีปุ่มเปลี่ยน DPI ได้นะครับเราสามารถมาปรับได้ Macro DPI ไม่มีอะไรครับ Performance Setting ครับเรทสูงสุดที่ 1000 นะครับแล้วก็ยังอุตส่าห์มี Cumulative Firmware Mode มาให้ใช้ด้วยนะครับก็ให้กินแบตเล่นๆนะ Parameter Setting ครับเรื่องของการเซตค่าเซนเซอร์ครับสามารถใช้ Motion Sync ได้ด้วยนะตัวนี้ส่วน Lift Audit Tank ก็มีให้เลือก2ค่าครับ1กับ2แค่นี้ Polling Rate สูงสุดก็อยู่ที่ 1000 ครับความรู้สึกในการใช้งานตลอดประมาณ20กว่าชั่วโมงครับก็ไปเทสมาทั้ง Valo ทั้ง Overwatch 2นะครับผมรู้สึกว่า339 SE ไม่น่าเกลียดคือตอนแรกก่อนที่ผมจะทดลองใช้งานเมาส์ตัวเนี้ยผมก็คาดหวังไว้ว่ามันคงแบบมีหลอนบ้างมีกระโดดบ้างอะไรประมาณนี้แต่เท่าที่ใช้งานมาไม่เจออะไรเลยไม่เจอปัญหาพวกนั้นเลยนะครับตัวเมาส์มีความนิ่งมีความมั่นคงดีนะครับเรื่องของสวิตช์ก็รู้สึกว่าทำงานได้ดีครับไม่ได้รู้สึกว่าเกิดปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเรื่องของ performance เรื่องของความสามารถผมไม่ติดอะไรเลยเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะไปคาดหวังอะไรมากมายครับเพราะอย่างที่บอกเมาส์ตัวนี้บัดเจ็ตมากๆพันต้นๆนะครับใช้โค้ดก็ได้อยู่ที่ราวๆ900นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเซนเซอร์อะไรอย่าไปหวังว่ามันจะดีเลิศอะไรขนาดนั้นแต่ใช้งานได้ปกติไม่หลอนแค่นี้โอเคแล้วประเด็นสำคัญคือเรื่องของรูปทรงครับคือมันเป็นรูปทรงไข่ถามว่าเป็นรูปทรงที่แปลกไหมก็น่าจะแปลกนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนเอารูปทรงนี้ไปใช้นะครับก็มี Logitech แล้วก็มีพวก M-Shot แล้วก็ VXE ตัวนี้แหละคือมันเป็นรูปทรงที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกก็จริงนะครับแต่ก็จับได้ง่ายนะมันไม่ได้รู้สึกว่าจับยากเลยนะครับคือเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างเซฟคนที่ไม่ได้เล่นเกมก็สามารถใช้งานได้นะครับคือเมาส์ตัวนี้มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อคนเล่นเกมเท่านั้นนะคนที่ทำงานออฟฟิศอยากตามหาเมาส์ใช้งานง่ายๆเมาส์เบาๆผมคิดว่าเมาส์ตัวนี้ยังโอเคอยู่หรือว่าคนที่เป็นสายจริงจังเกมมิ่งอ่ะแล้วเคยใช้ Logitech G304 มาก่อนตัวนี้ผมรู้สึกว่าดีกว่า G304 คือมันเบาแล้วก็เซนเซอร์ผมคิดว่ามันไม่ได้ต่างกันมากใช้งานได้ปกติเหมือนกันหมดนะหลักๆเลยคือมันเป็นรูปทรงเดียวกันและเบากว่าผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่เคยใช้ G304 มาก่อนควรจะมาซื้อตัวนี้แหละก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการซื้อไว้นะครับทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับใช้โค้ดก็ได้อยู่ที่ประมาณ900ครับเป็นเมาส์ที่โคตรบัดเจ็ตแล้วก็ประสิทธิภาพดีใครที่เป็นแฟนทรงรูปไข่ควรจะซื้อติดบ้านไว้นะครับ